ย็นนี้ผมอยู่ที่นครพนมเมืองที่ชายแดนไม่ใช่เส้นแบ่งแต่เป็นสายใยบางๆที่ทำให้สองประเทศหันหน้ามาคุยกันด้วยสายลมเย็นและสายน้ำไหลผมมานั่งเรือเพื่อชมวิวยามเย็นของแม่น้ำโขงเรือค่อยๆขยับออกจากท่าอย่างสุภาพแดดก็เริ่มขยับลงใกล้เส้นขอบฟ้าราวกับรู้ว่าเวลานี้เรากำลังต้องการฉากเปิดที่ดีสีส้มของแดดเย็นนี้ไม่เข้มไม่จัดแต่ก็ไม่จืดจนเปรี่ยวมันอยู่ตรงกลางพอดีพอเหมาะเหมือนชีวิตเรากำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยังไม่แน่ใจว่าจะออกหวานหรือขมบนเรือผู้คนมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มแบบคนที่ไม่รีบไปไหนไม่มีใครพูดถึงความสำเร็จไม่มีใครพูดถึงเงินเดือนมีแต่เสียงลมกับเสียงหัวเราะซึ่งบอกตามตรงมื้อเย็นควรเป็นแบบนี้ได้บ่อยกว่านี้หน่อยอาหารไม่ใช่ระดับโรงแรม5 ดาวแต่ความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างมันอร่อยขึ้นทันทีที่เราหยุดแข่งกับเวลาสักชั่วโมงฝั่งนั้นคือสปป.ลาวฝั่งนี้คือไทยแต่เป็นลมเดียวกันที่พัดมาประทะหน้าไม่มีพาสปอร์ตไม่มีด่านไม่มีวิธีการมันทำให้เข้าใจง่ายๆว่าหลายอย่างในโลกคนสร้างขึ้นเองแต่ความงามของธรรมชาติไม่เคยถามใครก่อนจะเกิดตะวันหายไปแล้วเหลือแต่สีฟ้าอมม่วงและเส้นไฟของเมืองที่สะท้อนกับผิวน้ำเหมือนลายมือของใครบางคนที่กำลังเขียนบทกวีเงียบๆอยู่ใต้ท้องฟ้าการเดินทางมันไม่ได้สอนให้เราไปไกลขึ้นแต่มันสอนให้เรารับรู้ว่าบางทีความสุขอยู่แค่การชะลอจังหวะชีวิตไม่ต้องพิสูจน์อะไรไม่ต้องอธิบายอะไรทำแค่อยู่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ก็พอค่ำคืนนี้ที่นครพนมไม่รีบเข้านอนและผมก็ยังไม่รีบกลับขึ้นฝั่งขอให้สายลมและสายน้ำได้เดินเรื่องต่ออีกสักหน่อยก่อนที่ชีวิตจริงจะนั่งรออยู่ข้างบนฝั่งโน้น2 ทุ่มกว่าเรือเทียบท่ากลิ่นน้ำโขงยังติดแขนเสื้ออยู่ผมยังไม่อยากกลับที่พักไม่อยากให้คืนนี้จบเร็วเกินไปผมจึงเดินต่อไปตามถนนที่มีเสียงคนและแสงไฟพาไปเองโดยไม่ต้องมีใครแนะนำถนนคนเดินริมโขงคืนนี้คึกคักกำลังดีไม่หนาแน่นจนหายใจไม่ออกแต่ก็ไม่เงียบจนรู้สึกเหงาผู้คนเดินกันด้วยจังหวะสบายๆราวกับรู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องรีบกลิ่นของหมูยอกับข้าวเกรียบหยวนทำให้ผมหิวซ้ำทั้งที่เพิ่งกินบนเรือเสร็จได้ไม่นานอาหารบางอย่างไม่ได้ออกแบบมาเพื่อภาพลักษณ์แต่มันออกแบบมาเพื่อให้เราได้ยิ้มเวลาเรางับคำแรกผมว่ามันชนะหลายเมนูในร้านสวยๆที่กรุงเทพได้สบายแม่ค้าหัวเราะเสียงดังบางร้านบ่นลูกค้าด้วยอารมณ์ขันบางร้านให้ลองก่อนซื้อเหมือนโต๊ะญาติที่ไม่ได้เจอกันนานโลกแบบนี้ไม่มีนโยบายไม่มี KPI ไม่มีบอร์ดประชุมมีแต่การมองหน้ากันแล้วคุยกันถามตรงว่าชอบไหมจะเอาไหมไม่เอาก็ยิ้มแล้วก็เดินต่อเสียงดนตรีจากมุมหนึ่งของถนนดังมาเบาๆทั้งที่นักดนตรียังไม่มีคนยืนฟังเยอะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาคนเล่นก็เล่นคนฟังก็เดินผ่านด้วยรอยยิ้มการแสดงบางอย่างไม่ต้องมีคนดูเยอะก็มีคุณค่าเพราะมันเป็นการยืนยันว่าเรายังมีศิลปะในชีวิตอยู่บ้างตรงริมโขงแสงของเมืองลาวสะท้อนกับผิวน้ำเป็นเส้นยาวเหมือนชุดเครื่องประดับที่หล่นลงมาในความมืดแสงพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจจะโชว์หรอก
มันแค่เกิดขึ้นเพราะทั้งสองฝั่งยังไม่ยอมปิดไฟพร้อมกันบางทีความสวยก็เกิดขึ้นจากความไม่พร้อมนี่แหละผมซื้อหมูยอเส้นเล็กติดมือกลับที่พักด้วยห่อหนึ่งทั้งที่ยังไม่มีแผนว่าจะกินตอนไหนแต่การได้ถือติดมือระหว่างทางเดินมันทำให้รู้สึกว่าคืนนี้มีเรื่องราวเกือบ4 ทุ่มผมเดินทางมาถึงที่พักอย่างช้าๆไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีเสียงชิงโชคไม่มีโชว์อลังการแต่มีความสบายใจแบบที่หาไม่ได้จากเมืองใหญ่ที่ชอบตื่นเต้นทุกอย่างจนคนล้าไปหมดบางทีการเดินทางไม่ได้มีไว้ให้เราเห็นโลกแต่อาจจะมีไว้ให้เราเห็นตัวเองเวลาที่เราไม่ต้องรีบเร่งหรือเป็นอะไรสักอย่างเช้านี้ที่นครพนมไม่ได้ดังด้วยเสียงรถแต่มันดังด้วยความเงียบที่ละมุนผมตื่นจากเตียงที่โรงแรมด้วยอากาศที่ยังเย็นจากแม่น้ำโขงของเมื่อคืนผมออกจากที่พักไม่สายมากนักตั้งใจจะขับรถไปริมน้ำโขงเพื่อหาอะไรกินตอนเช้าเพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมื้อเช้าไม่ต้องซับซ้อนขอความจริงใจก็พอและผมได้มาเจอร้านข้าวเปียกริมฟุตบาทหรือบางคนเขาเรียกว่าก๋วยจับยวนร้านเล็กๆไม่มีเมนูภาษาอังกฤษไม่มีโลโก้ไม่ใช่ร้านหรูไม่มีโปรโมชั่นมีแค่หม้อไอ้น้ำกับหมูหั่นบางๆและคนขายที่ยิ้มให้โดยไม่คิดต้นทุนทางรอยยิ้มในชามนั้นมีเส้นนุ่มๆน้ำซุปใสกับพริกไทยที่เผ็ดแบบพื้นบ้านและความหอมแบบนี้ไม่ได้ทำให้หิวแต่มันทำให้คิดถึงบ้านขึ้นมานิดหน่อยลมโขงยามเช้าพัดเอื่อยๆไม่รีบร้อนเหมือนจะถามว่าวันนี้จะไปไหนต่อซึ่งก็ยังเป็นคำถามที่ผมไม่ได้ตอบอย่างชัดเจนเท่าไหร่เพราะบางทีการเดินทางมันก็มีเสน่ห์ตรงที่เราไม่ต้องวางแผนไปทุกเซนติเมตรของชีวิตมีคนปั่นจักรยานมีคนจูงหมามีคนวิ่งออกกำลังกายคนที่นี่ใช้ริมโขงเหมือนห้องนั่งเล่นของเมืองไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าไม่ต้องมีคอนโดสูงเพื่อจะได้เห็นวิวแม่น้ำสายสักหน่อยผมออกเดินทางจากนครพนมมุ่งหน้าจะไปที่อำเภอธาตุพนมจุดหมายต่อไปคือพระธาตุพนมสถานที่ที่หลายคนเดินมาเพื่อฝากความตั้งใจและความหวังไว้กับฟ้าตอนนี้นะผมมาถึงอำเภอธาตุพนมนะครับจะเข้าไปกราบพระธาตุพนมซะหน่อยไหนๆก็ได้ผ่านมาทางหนองคายทางนครพนมแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศของวัดพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมตั้งอยู่กลางวัดเหมือนสติที่ตั้งอยู่กลางชีวิตคนไม่มีเสียงตะโกนไม่มีการตลาดไม่มีป้ายลดราคาแต่กลับดึงผู้คนให้เดินเข้าหาได้ทุกวันผมนั่งดูคนมาไหว้
หลายคนเงียบหลายคนพูดในใจหลายคนตั้งใจแน่นราวกับกำลังฝากชีวิตไว้กับฟ้าการที่มนุษย์ยกมือขึ้นไหว้สักครั้งบางทีไม่ใช่แค่พิธีทางศาสนาแต่มันคือการยอมรับอย่างนุ่มนวลว่าเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องผมเองก็ไหว้เช่นกันไม่ได้ไหว้เพื่อให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยก็ขอให้เรื่องแย่ๆได้ผ่านไปโดยไม่ต้องทิ้งแผลใหญ่เกินไปนักศรัทธาไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งที่ไปวัดแต่อยู่ที่จำนวนครั้งที่ชีวิตมันเข่าสุดแล้วเราลุกขึ้นมาใหม่ได้นั่นแหละคือศรัทธาของคนธรรมดาผมมองขึ้นไปด้านบนยอดพระธาตุแล้วนึกขึ้นว่าคนเราไม่ได้เดินมาเพื่อให้ฟ้าเปลี่ยนใจให้เราแต่บางทีเราเดินมาเพื่อให้เรายอมรับกับใจตัวเองต่างหากก่อนกลับบ้านผมนั่งเงียบๆอยู่พักหนึ่งไม่มีข้อความเตือนไม่มีเสียงแจ้งเตือนไม่มีใครโทรมาให้รีบไปผมเลยได้คิดคำง่ายๆว่าสุดท้ายเราอยากใช้ชีวิตพาเราไปทางไหนกันแน่คำถามบางข้อไม่ต้องการคำตอบทันทีบางคำถามต้องเอาติดตัวไปคิดไปใช้กับชีวิตจริงมากกว่าตอบให้ใครฟังผมออกเดินทางกลับบ้านไม่มีถ้วยรางวัลไม่มีของฝากแพงๆไม่มีภาพหรูอวดใครแต่ผมพกสิ่งที่คนซื้อมาไม่ได้ด้วยความสงบเล็กๆในใจกับคำถามข้อหนึ่งที่ยังค้างอยู่ในหัวระหว่างที่ล้อรถหมุนไปเรื่อยๆผมคิดขึ้นมาว่าชีวิตก็เหมือนการเดินทางทริปนี้แหละเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก่อนออกเดินทางไม่ต้องวางหมุดหมายทุกจุดและเราไม่ควรจะลืมจุดไหว้สิ่งที่เราเชื่อก่อนจะไปต่อแล้วคุณล่ะในชีวิตกำลังเดินทางไปเพื่ออะไร